นี่นะครับผมหอยแมงภู่เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเราหามันได้ยังไงครับผมไปเราจะไปหาหอยกันแล้วเราก็มาถึงนะครับผมนี่ฮะเราจะไปหาหอยกันตรงนู้นนะครับไปดำน้ำอยู่ข้างใต้กันดูบรรยากาศรอบๆก่อนสวยมากเลยครับผมตอนนี้ชุดแต่งกายพวกเราก็พร้อมแล้วลุยวู้ฮู้จากที่เราหาหอยตรงนู้นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้แบบนี้นี่นะครับหอยแมงภู่สดๆจากทะเลเลยนะครับผมหนักมากฮะเดี๋ยวก็สดเวอร์นะครับผมนี่สวัสดีครับทุกคนครับผมนี่อ้อยเยอะนี่นะครับผมนี่